โดนแจ้งว่าค้างค่าน้ำ1 ปีพี่ใช่ส่งนาตาชาเข้าไปนาตาชาแล้วก็เลยมีคนมาเตือนว่าคอนโดเราไม่อนุญาตนะคะมันผิดกฎคอนโดนะเขาก็บอกว่าเพราะว่าห้องไทป์นี้ที่เขาอยากได้ในโครงการมันไม่มีแล้วแต่ถ้าห้องพี่ว่างเมื่อไหร่พี่บอกนะหนูจะขายสัญญานั้นอ๋อเหรอโอ้ยนิวท็อก EP นี้ห้ามพลาดเลยทุกคนเพราะว่าเราจะมาพูดคุยถึงประสบการณ์การลงทุนคอนโดที่อยากให้มือใหม่ได้รับฟังกันจากผู้มีประสบการณ์การลงทุนจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามเลยสวัสดีครับทุกคนนิวท็อกในวันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าใครที่กำลังคิดจะลงทุนคอนโดปล่อยเช่าคอนโดหรือเริ่มที่จะเรียนรู้ถึงวิธีการทำเงินจากอสังหาเนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะว่าในวันนี้เราจะมีนักลงทุนเล็กๆที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงของเขาเองโดยเฉพาะประสบการณ์ที่ถ้าคนที่ไม่เคยลงทุนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงแต่กับคนที่เคยลงทุนอสังหามาแล้วเนี่ยอาจจะพอแบบเคยเจอมาบ้างและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปพบกับนักลงทุนของเรากันเลยครับพี่เชิญครับพี่แนะนำตัวกับทุกคนเลยครับสวัสดีค่ะพี่นะคะก็ลงทุนแล้วก็ศึกษาในพอร์ตเล็กๆของตัวเองมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะยินดีที่ได้มาเยือนนิ้วนิวท็อกของเรานิวบี้ด้วยกันเพราะทางนี้ก็นิวบี้เหมือนกันโอเคคือตอนเราเคยสัมภาษณ์คุณอาที่เป็นเอเจนต์มาแล้วเนอะคราวนี้เนี่ยเป็นคิวของพี่ที่จะเป็นการสัมภาษณ์โอนเนอร์คือสัมภาษณ์เจ้าของห้องบ้างว่าในมุมมองเจ้าของเนี่ยมีมุมมองอย่างไรในการลงทุนทีนี้ตอนนี้ครับพี่ลงทุนอสังหาแบบไหนอยู่บ้างครับก็มีทั้งแบบคาดหวังแคปเกนคาดหวังยิวในระยะยาวแล้วก็มีแบบที่คาดหวังจะขายดาวก็คือเรากะจะไม่โอนเราต้องขายดาวให้ได้ก่อนที่เราจะโอนค่ะเมื่อกี้นิดนึงที่ก็คือแคปเกนตอนนี้ณปัจจุบันนี้แคปเกนยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะลงทุนแบบนี้จริงๆจากวันที่เราซื้อห้องตัวนั้นไว้จนถึงวันนี้ราคารีเซลมันก็ขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ามันไม่ได้บวกเท่าที่เราคิดไว้ที่ตัดสินใจยังไม่ขายตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าการแข่งขันมันสูงเนาะขายตอนนี้มันไม่ใช่จังหวะขายมันเป็นจังหวะของคนซื้อเราก็ดูตัวเองก่อนว่าเราถือต่อรอได้ไหมมันแล้วแต่นักลงทุนแต่ละคนเลยค่ะแคชโฟลของเขาแพลนของเขารอได้ไหมอย่างของเราเองเราปล่อยเช่าแล้วรอได้เราก็ถือรอเพื่อที่จะ take profit มากกว่านี้ในอนาคตบางคนที่เขารอไม่ได้เขาต้องไปแล้วอ่ะเขาก็จะขายเลยทีนี้เรื่องต่อไปนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องของการประสบการณ์ของพี่ที่ลงทุนมาเนี่ยคือจุดเริ่มต้นของพี่ครับเริ่มต้นได้ยังไงบ้างครับถ้าจะเล่าตั้งแต่แรกเลยอ่ะมันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสเหมือนกันนะเพราะเดิมเราไม่เคยมีไอเดียเลยว่าเราจะมาลงทุนอสังหามันดูเป็นของใหญ่มันดูไกลเกินเอื้อมจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยพอดีมีคนรู้จักเขาจะมาขายคอนโดต่อให้ในราคาที่ถูกมากตอนนั้นเราก็แบบเอ๊ะของถูกเหรอเอาเช็คซะหน่อยถูกจริงไหมเราก็เช็คกับราคาตลาดแล้วเพราะมันเป็นตึกที่สร้างเสร็จแล้วเนาะก็เช็คมาแล้วก็ราคามันต่ำกว่านั้น 30%ซึ่งเราเช็คเวลาตอนนั้นที่เราเช็คอะค่ะอันนี้จะแนะนำไว้เลยว่าตอนที่เช็คอะค่ะเราเช็คทำเลนั้นเช็คตึกนั้นแล้วเราก็เช็คไปถึงชั้นนั้นๆด้วยอะว่าถ้าเราได้อันนี้มาแล้วเราต้องขายต่อราคามันอยู่ที่เท่าไหร่กันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถูกจริงหลังจากนั้นก็เลยเริ่มเซอร์เวย์ทำเลรถเข้าออกยังไงไปเที่ยวไล่เที่ยวคือถามพี่รปภ.ค่ะพี่คนเยอะไหมแถวนี้ใครอยู่คนแบบไหนอยู่เยอะหรอแถวนี้มีวินไหมปกติวินใช้พอกันไหมตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยคือบางที่เราเห็นว่ามีวินนะแต่ตอนเช้าไม่พอจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วโดยส่วนตัวเราอะเราเป็นคนไม่ชอบความลำบากเราก็เซอร์เวย์ในที่ถ้าเราเป็นเราอยากอยู่ไหมก็ตัดสินใจว่าราคาก็ดีถ้าเป็นเราอยู่ได้ไหมเราอยู่ได้ก็ตัดสินใจซื้อค่ะหลังจากนั้นซื้อมาก็มีรีโนเวทนิดหน่อยชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วก็เป็นสายเทียบราคาก็เทียบไปเทียบมาสุดท้ายก็ซื้อรีโนเวทตกแต่งแล้วก็ปล่อยเช่าได้ในที่สุดต่อมาก็จะเริ่มเป็นการลงทุนจากความตั้งใจแล้วคือเราไปซื้อคอนโดที่หนึ่งตั้งใจว่าจะซื้ออยู่เองก่อนซื้ออ่ะเราก็จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในพวกกลุ่มซื้อกลุ่มขายเว็บนั้นเว็บนี้อย่างเป็นเราก็จะเข้าออกพยายามเอาตัวเองเข้าไปเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเรื่อยๆใช่จนในที่สุดเราก็จองแล้วก็ทำสัญญากับตึกหนึ่งไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังอยู่ในห้องเหล่านั้นมาตลอดถูกไหมเราก็ไปเห็นว่ามีคนมาโพสต์หาห้องนั้นคือห้องแบบเดียวกับเราที่เราจองแล้วก็เนี่ยกำลังผ่อนดาวไปสัก 2-3 งวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนมาโพสต์หาซื้อแล้วก็ให้ราคาดีแล้วก็หันมามองตัวเอง
มันก็ใช่ไทป์เรานี่หว่า ห้องแบบเดียวกับเราอุ้ยมุมเดียวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมีความลังเลใจก็ทักถามเขาไปก่อนว่าเขาอยากได้ห้องนี้หรอเรามีนะอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดก็ถามเขาไปตรงๆเลยว่าพี่คอนโดอ่ะของโครงการอ่ะก็ยังขายไม่หมดเลยอ่ะพี่มาประกาศหาทำไมมันจะต้องโดนบวกไม่ใช่หรอหนูก็ถามตรงๆนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเพราะว่าห้องไทป์นี้ที่เขาอยากได้ในโครงการอ่ะมันไม่มีแล้วคือเราอยู่พอดีใช่แล้วมันอยู่ในมือเราก็แบบโอเคคิดในใจเราก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่ก็ได้พี่ก็คือยอมที่จะแบบว่าใช่เราเทคโปรฟิตดีไหมนะเรากำไรก่อนกำไรมันเข้ามือเนาะเราก็เลยตัดสินใจขายไปมีความติดใจนะท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนหนึ่งเรารู้แล้วว่าการเลือกห้องอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญแม้กระทั่งตึกที่เขาขายไม่หมดอ่ะแต่มีคนที่ยอมจ่ายบวกเพราะอยากได้มุมนั้นทิศนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นพี่ก็เริ่มสนใจจริงจังค่ะน้องเบนตอนนั้นก็เริ่มศึกษาหาความรู้แล้วว่าการลงทุนในกลุ่มอสังหาเนี่ยข้อดีข้อเสียความเสี่ยงการเตรียมพร้อมของมันคืออะไรตอนนั้นสับเสิร์ฟใหม่ก็เริ่มมาแล้วแคปเกณฑ์คืออะไรใช่มันจะมีสับอสังหาคืออะไรจังหวะในการขายดาวคืออะไรยุคนี้เขายังขายใบจองกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มเรียนรู้แต่ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำเป็นอาชีพจริงจังนะคะเพราะทั้งความรู้แล้วก็กำลังเรื่องเงินของเราเนี่ยมันยังไม่ได้แข็งแรงมากพอก็จะเริ่มมองหาทีละ 1-2 ชิ้นโดยที่เราก็จะตั้ง mindset ของเราเอาไว้อะค่ะว่าเรามีเหตุผลรองรับที่เราจะเลือกซื้อแต่ละชิ้นเราเลือกจากทำเลก่อนในทำเลนั้นมันจะมีหลายโครงการใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกอีกว่าในทำเลนี้โครงการไหนที่เรารู้แล้วว่าดีที่สุดในที่นี้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพียงแต่เราต้องมองให้ออกว่าเราจะขายใครอย่างพี่เองตอนนั้นน่ะเราตั้งใจว่าเราจะขายคนแบบเราคือมีกำลังในระดับหนึ่งเป็นคนชอบความสุขสบายเป็นคนชอบนั่นชอบนี่เราจะมีเหตุผลในทุกๆสเต็ปที่เราค่อยๆเลือกกรอบเข้าไปเลือกทำเลได้ปั๊บก็มาเลือกตึกได้ปั๊บเราก็มาเลือกชั้นได้ปุ๊บเราก็มาเลือกยูนิตใช่มันเรารู้อ่ะเพราะเราเคยเป็นคนที่แบบอยากซื้อเพื่ออยู่มาก่อนเราจะมีความจุกจิกชิดนั้นไม่เอาลงชิดนี้ไม่มันก็จะคล้ายๆกันก็ต้องซักผ้าตากผ้า1 2 3 4เดินใกล้เดินไกลลิฟต์เราทนได้แค่ไหนมันก็จะมีอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ห้องขยะก็เงี้ยมันก็จะคล้ายๆกันกับการเลือกอยู่เองเนาะพี่เนาะใช่ค่ะจนวันหนึ่งค่ะน้องเบนมันมีจังหวะที่พี่ไปเจอน้องเฟลเขาก็แนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีโครงการหนึ่งสร้างเสร็จพร้อมอยู่และเหลือห้องไม่มากก็จะได้ราคาปิดตึกหนึ่งเหมาะกับการปล่อยเช่าเพราะฉะนั้นพอเป็นเหลือห้องไม่มากห้องท้ายๆอะค่ะมันจะไม่ใช่ห้องสวยแต่ด้วยราคาแล้วมันจะโอเคแคปเกณฑ์อาจจะขายได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ในเรื่องความงดงามของยูนิตแต่เหมาะกับที่จะปล่อยเช่าพี่ก็ไปเช็คเลยว่าตึกนั้นเขาเช่ากันอยู่เท่าไหร่เพราะมันมีเคสจริงให้เราเห็นอยู่แล้วไงข้อดีของการที่ซื้อตึกเสร็จอะค่ะก็คือเรารู้เลยว่าตอนนี้เขาขายรีเซลกันเท่าไหร่เขาปล่อยเช่ากันเท่าไหร่ไม่มีใครหลอกเราได้เราเช็คเองได้จากราคาตลาดเราก็แบบไปเซอร์เวย์เรื่องทำเลนู่นนี่นั้นก่อนเลยตอนนั้นน้องก็คอนวินทุกสิ่งอย่างพี่ราคาเช่าดีมากตอนนี้เอาแค่หนูนั่งอยู่โครงการเนี่ยมีคนมาถามเช่ากันไม่เว้นเลยเดี๋ยวพี่ซื้อหนูช่วยหาค่าผู้เช่าให้อะไรเงี้ยในระหว่างนั้นก็มีทั้งต่อราคาต่อรองจำนวนยูนิตต่อรองไปจนถึงของแถมค่านั่นค่านี่ค่าโอนค่าส่วนกลางคิดสระตะแล้วเราก็เลยสนใจในที่สุดก็ได้ล็อตนั้นมาแล้วก็ปล่อยเช่าได้เร็วมากจริงๆตามที่เซลล์เขายืนยันใช่มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าแบบมันเป็นธุรกิจที่เราทำได้ผ่านการวางแผนที่ดีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นที่พี่เล่ามาว่าต้องมีการวางระบบยังไงบ้างคือเลือกยังไงอะไรบ้างถ้าความความเสี่ยงเรารับได้ไหมมันถูกแต่มันไม่สวยมันก็ไปต่อได้ทีนี้พี่หลังจากที่สัมภาษณ์พี่มาสักพักหนึ่งไปรู้สึกว่าการลงทุนของพี่มันเกิดจากการจับพัดจับผูส่วนหนึ่งแล้วก็ค่อยๆจริงจังมาเรื่อยๆเมื่อเห็นว่ามันมีช่องทางแล้วก็ทำเงินได้ก็จริงจังขึ้นมาเรื่อยๆทีนี้ไม่อยากถามพี่ว่าณจุดที่พี่คิดว่าตอนนี้ฉันจะลงทุนอสังหาจริงจังแล้วพี่มีพอยต์สำคัญในการที่จะศึกษามันยังไงบ้างครับเรื่องของการเงินแล้วก็การบริหารความเสี่ยงค่ะสำคัญเป็นอันดับแรกเลยจริงๆไม่ต้องอสังหาก็ได้จะลงทุนอะไรก็ตามเราต้องรู้ว่าเรามีเงินเท่าไหร่มีเครดิตเท่าไหร่จะบริหารความเสี่ยงในการลงทุนยังไงเราต้องรู้แล้วก็ประเมินตัวเองให้ได้ก่อนจะได้วางแผนก่อนได้ว่าถ้ามันไปได้ดีมันดีจ้าแต่ถ้ามันซุด
เรามีแผนรับมือยังไง อ่า ใช่คือไม่ถึงขั้นที่จะต้องรู้เศรษฐกิจหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศหรือโลกในมุมกว้าง GDP ก็ได้ ภาวะ นะ หุ้นใดๆ การลงทุนเริ่มต้นที่ตัวเรา อ่า ค่ะประเมินตัวเราก่อนเลยจ้า เราพร้อมแค่ไหน ใช่มีรายได้เท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ เงินเหลือจากส่วนนั้นก็ต้องแบ่งเป็นเงินออมเท่าไหร่ แบ่งไว้ลงทุนเท่าไหร่ แบ่งไว้ฉุกเฉินเท่าไหร่ คือง่ายเลยคือการ ตี บ ตาราง ริหาร ไปเลย บริหารการรายจ่ายการเงินต่างๆของตัวเองก่อนอันดับแรกเลย การเงิน101เลยค่ะทุกคนต้องรู้ก่อน แล้วเราก็ต้องรู้ว่าด้วยศักยภาพของเราเนี่ยเราจะขอสินเชื่อยังไง ข้อมูลพวกนี้มีอยู่ในไหนหมดพี่ก็เห็นคอนโดนิวก็มีจะขอสินเชื่อประเมินตัวเองยังไง เตรียมเอกสารยังไง เพราะในวันที่สโคปของการลงทุนมันเกินเงินสดของเราอะแปลว่าเราต้องยืมเงินคนอื่นมาลงทุนละการยืมเงินคนอื่นเท่ากับว่ามีดอกเบี้ยมันเป็นภาระอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนเรื่องนี้ให้ได้ด้วย อย่างพี่เองตอนนั้นเราตั้งใจว่าเราจะต้องขอสินเชื่อในการที่จะเข้าซื้อเรารู้ศักยภาพเราแล้วว่าเรากู้ได้ไม่เกิน3ล้านเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับเนี่ย1-3 ล้านเราก็จะไม่ไปดูซับ5ล้าน10ล้านที่เกินกำลังเราประเมินใช่พอเรารู้ศักยภาพเราก็จะรู้เลยว่าเราต้องมองหาห้องแบบไหนในการที่จะเข้าซื้อเรื่องที่2ก็คือความรู้เกี่ยวกับอสังหาไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรนอกจากประเมินตัวเองแล้วเราต้องประเมินเราต้องมีความรู้กับสิ่งที่เราจะลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้ด้านอสังหาเพื่อใช้ในการตัดสินใจก่อนเข้าซื้อเขาดูทำเลกันยังไงคู่แข่งของทรัพย์ประเภทเดียวกันในทำเลนั้นราคาตลาดณตอนนั้นโซนนั้นเป็นยังไงมีอะไรจะเข้ามีอะไรจะออกรถไฟฟ้ากำลังจะมาห้างกำลังจะขึ้นตึกที่เป็นออฟฟิศทำงานกำลังจะมากลุ่มลูกค้าเป็นใครใช่กลุ่มลูกค้าว่าเขาเป็นใครแล้วเราจะดูออกเลยใช่คือถึงแม้จะเป็นแค่ในพาร์ทของการลงทุนคอนโดอะแต่ว่าเรนจ์ต่างๆมันมีเยอะมากซึ่งทุกคนสามารถหาอ่านได้ในเว็บไซต์ของเราเลยทุกคนคือเว็บไซต์ condonew.com เรามีข้อมูลทุกอย่างที่พี่พูดมาเมื่อสักครู่อยู่เว็บไซต์ของเราเลยสามารถที่จะเข้าไปจุ๊บจิ๊บการลงทุนมือใหม่กันได้ถูกไหมครับเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ใช่ ทุกคนจะได้รู้เยอะหน่อยก่อนตัดสินใจซื้อใช่ความรู้สำคัญจริงๆเรื่องการลงทุนเนาะโอเคครับพี่แล้วก็ตอนนี้เราได้เหมือนกับว่ารู้ไทม์ไลน์ของพี่แล้วว่ากว่าจะมาลงทุนอย่างทุกวันนี้พี่แบบผ่านอะไรมาบ้างทีนี้พี่อยากจะขอทราบเพิ่มเติมนิดนึงว่าณปัจจุบันนี้ครับหน่วยลงทุนของพี่เนี่ยมีประเภทไหนบ้างครับก็จะมีชั้น1ห้องที่บทภาระแล้ว2ห้องที่ยังมีภาระในการผ่อนอยู่แต่ตึกเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเช่าไปก็เอาค่าเช่ามาบริหารการผ่อนชำระค่ะแล้วก็จะมีห้องที่ยังผ่อนดาวอยู่โดยที่ตึกยังไม่เสร็จซึ่งตอนหลังๆนะคะเราพยายามขยับพอร์ตมาเล่นพวกซับมือ2พวกบ้านประมูลอะไรเงี้ยค่ะน้องเบนเราพยายามประมูลซื้อแบบที่ราคาต่ำกว่าตลาดมากหน่อยเพื่อที่จะเอามารีโนเวทแล้วก็ขายต่ออันนี้ประเด็นนี้สนใจมากมีหลายคนที่สนใจเรื่องของทรัพย์ประมูลจากกรมบังคับคดีค่อนข้างเยอะเลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำทรัพย์ประมูลการรีโนเวทบ้านมือสองขายอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาเราจะได้ทำเป็นคลิปที่แยกออกไปเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยมันลงลึกยิ่งขึ้นถ้าเกิดใครสนใจทีนี้พี่เป็นถามต่อนิดนึงสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยพี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับกระทบทั้งฝั่งที่เราหวังแคปเกนแล้วก็หวังยิวค่ะอย่างค่าเช่าอ่ะมันเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะระดับกลางถึงระดับสูงเขาก็ลดค่าเช่าลงมาผู้เช่าเนี่ยจ่ายเพิ่มนิดหน่อยเขาขยับขึ้นไปได้มันก็จะเป็นโดมิโนอะค่ะเติมนิดเติมหน่อยก็ได้ห้องที่เซกเมนต์สูงขึ้นแล้วห้องที่อยู่เซกเมนต์ล่างๆเดิมๆล่ะเขาก็ต้องขยับหาผู้เช่ามาเติมไปเรื่อยๆมันเลยมีการแข่งขันกันเรื่องราคาค่ะทีนี้พี่ก็เป็นกับคิดว่าการที่เซกเมนต์ของผู้เช่ามันเปลี่ยนอ่ะมันเกิดจากการที่ช่วงโควิดก่อนหน้านี้คอนโดอ่ะราคามันโดนดรอปลงมาทำให้คนที่พร้อมซื้ออ่ะเขาสามารถซื้อได้อันนี้มันเกี่ยวข้องกันเพื่อมองว่ายังไงอะครับกระทบค่ะแต่พี่เชื่อว่ากระทบกันหมดทั้งระบบทั้งฝั่งยิวที่เราปล่อยเช่าแล้วก็ฝั่งแคปเกนที่เรากะจะขายทำกำไรเนาะระยะเวลาที่เราตั้งใจว่าจะขายมันก็จะเลื่อนออกไปอย่างที่บอกว่าตึกห้องที่เราถืออยู่เรากะจะขายช่วงนี้แต่ช่วงนี้ราคามันไม่ดีอ่ะเรารอได้เราก็รอก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นวนกลับไปที่การเตรียมตัวก่อนลงทุนค่ะสายป่านเงินสำรองเราต้องมีแต่เอาจริงถ้ายาวนานกว่านี้นี่คิดว่านักลงทุนก็แย่กันหมดก็เหนื่อยนะใช่ถึงต่อให้เตรียมตัวยังไงอันนี้มันคือเหตุการณ์ไม่คาดคิดเนาะพี่เนาะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวมาล่วงหน้าก็ทำให้อาจจะเจ็บน้อยหน่อยใช่เรารอได้มากหน่อยรอได้มากหน่อย
แต่ทุกวิกฤตมีโอกาสค่ะน้องเบนเพราะอย่างในมุมของผู้ซื้อเองเนี่ยอสังหาปรับราคาลงเนาะโปรโมชั่นก็ดีมาตรการก็มีมาช่วยก็สู้กันเต็มที่เลยอย่างตอนโควิดช่วงแรกอะค่ะที่ทั้งตลาดอะแพนิคกันหมดเราเองก็ปรับโยกพอร์ตเพื่อหันมาลงทุนในฝั่งนี้เพิ่มด้วยนะแล้วในกลุ่มผู้เช่าเองก็ถือเป็นจังหวะที่เขาได้เปรียบนะเพราะว่าเขามีสิทธิ์เลือกมากขึ้นอย่างที่เล่าไปเรื่องการขยับราคานิดหน่อยแล้วได้ขยับสิทธิ์ได้เทียร์สูงขึ้นมันมีคนได้มีคนเสียในทุกสถานการณ์ก็เรียกได้ว่าพี่ก็ผ่านมาหลายช่วงเหมือนกันใน2 ปีนี้เนอะว่ามีเกิดวิกฤตด้วยอะไรด้วยที่นี้พี่เรื่องไทม์ไลน์เธอพอสมควรแล้วเป็นว่าประเด็นต่อไปเนี่ยเราไปพูดถึงประสบการณ์แล้วก็ปัญหาที่พี่เคยเจอมาดีกว่าอันนี้น่าสนุกทุกคนคือประสบการณ์แล้วก็ปัญหาที่พี่เคยเจอเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนนะอาจจะไม่คาดคิดว่าปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นได้นะและคนที่กำลังจะลงทุนน่ะก็จะได้ฟังเพื่อเตรียมตัวไว้ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้กับเราเช่นเดียวกันพี่ตามสคริปต์ที่เป็นทำมาเนี่ยมีอันนึง อันแรกน่าสนใจมากก็คือว่าห้องที่พี่ปล่อยเช่าเนี่ยโดนแจ้งว่าค้างค่าน้ำ1 ปีพี่นี่คือมันยังไงอันนี้ถือว่าเอามาแชร์กันเนาะคือตอนนั้นนะคะมีการเปลี่ยนผู้เช่าแล้วเราก็ต้องเคลียร์คัดใช่ไหมเคลียร์นั่นเคลียร์นี่เปลี่ยนสัญญาใหม่สแกนนิ้วใหม่แล้วก็พบว่าเราได้รับใบแจ้งหนี้ค่าน้ำย้อนหลังเป็นเวลา1 ปีซึ่งอันนี้ไม่ขอโทษใครนะเพราะว่าเดิมเองอะเราเชื่อว่าผู้เช่าคนเก่าเราอะก็น่าจะได้ชำระไปแต่อาจจะด้วยระบบจัดการของนิติเก่านิติใหม่ยังไงไม่รู้แหละตอนนั้นเนี่ยนิติเก่าเขาจะมีเพนพอยต์เรื่องนี้มาก่อนอยู่แล้วก็คือเราอยู่ในกลุ่มลูกบ้านนะก็จะมีลูกบ้านที่เขาได้รับการทวงค่าน้ำซ้ำซ้อนอ่ะก็เห็นมีใครที่นิติทวงค่าน้ำซ้ำซ้อนมาไหมคะนิติเก่าบริหารจัดการเรื่องการจ่ายค่าน้ำของลูกบ้านไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วด้วยใช่เดิมก็มีคนถูกทวงซ้ำซ้อนแต่พอเขามีสลิปอ่ะเขาก็มีสลิปประยันไงว่าจ่ายแล้วลบออกจากระบบให้ซะดีก็เอาไม่เป็นแล้วก็หักแต่พอถึงเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเราพอถึงคราวเราเท่านั้นละจ้าย้อนหลัง1 ปีไปเลยซึ่งตอนนั้นผู้เช่าเขากลับประเทศไปแล้วก็มีกรณีที่ผู้เช่าเราติดต่อไม่ได้เราก็ไม่มีอะไรมายันสิคะอ๋อนั่นแปลว่าเมื่อกี้พี่พูดถึงว่าเป็นนิติเก่านั่นแปลว่าเขามีการเปลี่ยนผ่านนิติอ๋อใช่คือพอหลังจากนั้นนะคะก็เป็นนิติใหม่เข้ามาทีนี้เขาส่งต่อระบบกันยังไงไม่รู้แหละปรากฏว่าในระบบของนิติใหม่ที่ได้รับมาก็คือห้องเนี้ยค้างค่าน้ำ1 ปีใช่แล้วมันไม่ใช่ห้องเดียวน้องเบนคือตึกนั้นพี่มีหลายห้องแล้วมันก็จะมีบางห้องที่เรายังติดต่อผู้เช่าได้อยู่ก็จะมีสลิปมายืนยันเขาก็ตัดออกให้แต่ในนั้นก็จะมีอยู่2 ห้องที่เราไม่สามารถติดต่อผู้เช่าคนเดิมได้แล้วก็ไม่มีอะไรมายันไงแต่ที่เรารู้แน่ๆก็คือไอ้ที่คุณเคยทวงมาของห้องอื่นนะไม่ได้หมายความว่าผู้เช่าไม่จ่ายนะแค่มันไม่มีหลักฐานเฉยๆนั่นแปลว่าคุณจะมาหักดิบแบบคุณไม่มี1 ปีไม่ได้จ่ายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ป่ะพี่ใช่ไหมแล้วพี่ทำยังไงตอนนั้นนะครับตอนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยค่ะพี่นับปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็คือเราไม่มีอะไรมายันมันสุดท้ายเราก็ต้องจ่ายไปแต่ทีนี้พอหลังจากนั้นเราก็มีความเจ็บปวดในใจว่าแบบเฮ้ยเราเช็คยังไงดีอะเราไม่คิดเลยอะว่านิติจะยอมให้ผู้เช่าค้างค่าน้ำ1 ปีโดยที่ไม่เกิดอะไรก็เลยใช่ก็ป้องกันที่ตัวเราค่ะก็แจ้งผู้เช่าในพอร์ตของเราทั้งหมดทุกคนว่าทุกคนค่ะต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าแจ้งจ่ายสลิปค่าเช่าอะค่ะรบกวนถ่ายใบเสร็จค่าน้ำกับค่าไฟของเดือนนั้นๆมาเป็นหลักฐานด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อดีเราจะได้เก็บหลักฐานทุกอย่างไว้ที่ตัวเราได้ด้วยแล้วก็เขาจะแบบไม่ต้องมายุ่งยากส่งมาพอเราเก็บให้เองวันหนึ่งวันใดเกิดเหตุอันใดขึ้นมาเราจะได้ไม่เดือดร้อนแต่ซึ่งจริงๆแล้วพี่อันนี้เป็นพูดในมุมแบบมองโลกในแง่ร้ายเลยนะเราก็ไม่รู้อยู่ว่าผู้เช่าของเราที่เขากลับไปแล้วว่าเขาจ่ายไม่จ่ายอย่างไรในงวดไหนบ้างเราไม่รู้ใช่ไหมพี่ทีเนี้ยพี่เคยเจอกรณีอย่างนี้ไหมว่าผู้เช่าไม่หนีไม่จ่ายอ่ะเบนเคยไปเจอกระทู้ในพันทิปเพราะแบบไม่หนีไม่จ่ายซะอยู่อันเนี้ยพี่ถ้าเกิดเป็นพี่จะเจออย่างเงี้ยพี่จะมีวิธีป้องกันหรือว่าเตรียมตัวรับมืออย่างไรไหมครับก่อนที่จะปล่อยเช่าถ้าป้องกันได้ตั้งแต่แรกคือเลือกผู้เช่าตั้งแต่แรกเลยค่ะแต่เราไม่รู้หรอกเราเลือกได้ในระดับหนึ่งเราก็ทำให้ดีที่สุดของเราในขั้นนั้นแต่ในอนาคตถ้าจะแบบถ้าดีแล้วทีหลังจะมางองแงอันนี้มันก็ช่วยไม่ได้แล้วเนาะแต่ก็ต้องเลือกอะค่ะเลือกตั้งแต่แรกว่าเขาเป็นใครเป็นนักศึกษาหรือเป็นคนมีงานทำหรือเป็นหน้าที่การงานเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีแบบกลุ่มที่เป็น
แชร์ประสบการณ์ผู้เช่าคนนั้นคนนี้ว่าแบบอย่ารับนะคะเขาหนีจากดิฉันไป ใช่ใช่ใช่ นี่แล้วเขาพยายามวนเวียนอยู่ในกลุ่ม เตือนภัยให้ได้มากที่สุด ใช่ ใช่ค่ะ แต่เป็นว่าเพื่อนว่าอันนี้ดีคือการป้องกันคือจัดการผู้เช่าก่อนการเขาเรียกอะไรนะเตรียมร่างสัญญาต่างๆ ก็น่าจะช่วยได้ค่อนข้างมากเนาะว่าแบบค้างเท่านี้ต้องเตือนต้องออกไงเนาะเอเจนต์ที่ดีก็มีส่วนนะบางคนเอเจนต์ที่เขาแบบเก่งมากๆอ่ะเขาจะเลือกผู้เช่าให้เราก่อนเลยหรือผู้เช่าคนไหนที่มีความเสี่ยงเขาจะกระซิบบอกเราก่อนเลยว่าแบบคุณแต่ว่าอย่างเคสนี้ยากค่ะอันนี้แล้วแต่คุณนะว่าจะรับหรือไม่รับแต่ก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ละกัน1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครปล่อยเองก็อาจจะต้องดูสัญญาดีหน่อยหรือว่าใครที่มีเอเจนต์ดีก็อันนี้ก็เขาก็จะกระซิบว่าเรารับความเสี่ยงนี้ได้ไหมได้ก็เอาไม่ได้เดี๋ยวเราหาคนอื่นให้อะไรอย่างเงี้ยข้อต่อไปพี่ที่เป็นลิสต์มาอันนี้เป็นลิสต์ไปเป็นก็งงไปเขาบอกว่าพี่เนี่ยเป็นแนวสายลับสายสืบคือมีการส่งสายลับสายสืบเนี่ยเข้าไปในห้องที่พี่ปล่อยเช่านี่แหละเพื่อเข้าไปดูว่าห้องเนี่ยมีสภาพเป็นอย่างไรเละเทะไหมอันนี้คือทำยังไงอะครับคือตอนนั้นน่ะเรากลัวมากเรื่องผู้เช่าทำห้องเราเละเพราะส่วนใหญ่เราซื้อคอนโดมือหนึ่งมาปล่อยเช่านะเราก็จะแบบสืบยังไงไม่ให้ดูสืบนะอะไรสืบยังไงสืบแบบนวลๆเนียนๆถามแถมไปเลยว่าเรามีแถมแม่บ้านให้เดือนละครั้งค่ะอันนั้นแปลว่าเพื่อส่งแม่บ้านเข้าไปอย่างนี้นะครับใช่ส่งนาตาชาเข้าไปนาตาชาเข้าไปแล้วเราก็จะโน้ตให้นาตาชาว่าแบบพี่คะฝากดูนู่นนี่นั้นคร่าวๆในระหว่างทำความสะอาดซึ่งมันนวลเนียนแล้วเขาก็ได้ประโยชน์เราเองก็ไม่ได้เสียประโยชน์เพราะตอนนั้นเรามีบ้านของเราอยู่แล้วก็คือไปดูพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เราเตรียมให้ว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงแต่มันก็ไม่ใช่การไปดูแบบของใช้ส่วนตัวของเขาเนาะจะเป็นการดูสภาพห้องโดยรวมสภาพห้องโดยรวมรอบๆเพราะอะไรรู้น้องเบนหนึ่งบางทีเราถ้าเรามีของแถมมาจากโครงการอ่ะจริงๆแล้วเฟอร์นิเจอร์พวกนั้นมันอยู่ในประกันแต่ถ้าผู้เช่าทำเสียเราไม่รู้อ่ะอุ๊บอิ๊บอ่ะมันก็จะไม่ได้ซ่อมซึ่งจริงๆแล้วเราจะบอกเลยว่าต่อให้เสียแล้วเราต้องซ่อมมันอยู่ในประกันมันไม่มีใครเสียอะไรขอแค่แจ้งจ้าทีนี้พอแม่บ้านไปเห็นเขาก็จะทักเราก็จะแบบทักไปแบบนวลๆนะว่าเห็นแม่บ้านบอกว่าขาเฟอร์นิเจอร์หักเหรอคะจริงๆมันอยู่ในประกันแจ้งก็ได้นะเดี๋ยวเรียกช่างเข้าไปรับอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครเสียอะไรใช่คือเราก็แค่อยากรู้เฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อเขาไม่ได้บอกเราอะไรเงี้ยเนอะบางคนหลังจากที่พี่ส่งนาตาชาไปสืบสวนแล้วเนี่ยมีอีกเรื่องนึงที่เบนก็สงสัยเหมือนกันพี่เห็นว่าพี่เนี่ยปล่อยเช่าที่จอดรถในคอนโดด้วยเรื่องเนี้ยมันเป็นความแอบรู้สึกผิดหน่อยๆเหมือนกันคือเมื่อก่อนเราจะไม่รู้เลยว่าสิทธิ์ในการปล่อยเช่าที่จอดรถอะบางที่ก็ให้บางที่ก็ไม่ให้ตอนนั้นมีประเด็นที่ว่าเรามีหลายห้องในตึกนั้นแล้วทีนี้พอในระหว่างที่ห้องหนึ่งว่างรอผู้เช่าเข้ามาก็มีผู้เช่าคนเดิมของเราอีกคนนึงนี่แหละมีญาติเข้ามาอยู่ด้วยประมาณ3 เดือน 3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาถามว่าแบบคุณน่ามีที่จอดรถเหลือไหมเราก็เห็นว่าห้องเราไม่ได้ใช้เพราะยังไม่มีผู้เช่าแล้วก็ได้ค่ะในระยะสั้นนะอันนั้นก็เช่ากันจบไปไม่มีอะไรเมื่อเวลาผ่านไปเราไปเจอประเด็นนี้ในกลุ่มของลูกบ้านอีกกลุ่มหนึ่งของอีกคอนโดนึงที่เราอยู่ก็มีคนไม่รู้แบบนี้แหละแต่เข้าไปถามกลางวงเลยว่าจะมีที่จอดรถเหลือที่ห้องไม่ได้ใช้อะค่ะจะขอปล่อยสิทธิ์ต่อมีใครสนใจไหมคะแล้วก็เลยมีคนมาเตือนว่าคอนโดเราไม่อนุญาตนะคะมันผิดกฎคอนโดนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมีที่เขาไม่ให้ด้วยหรอเพราะเราไม่เคยอ่านมาก่อนจริงๆอันนี้ก็เลยอยากเตือนไว้ว่าบางที่เขาก็ให้บางที่เขาก็ไม่ให้อันนี้เป็นไปแอบหาคำตอบมาเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้มันคาบเกี่ยวกันระหว่างความเป็นส่วนตัวของลูกบ้านคนอื่นกับความสิทธิ์ของเราที่ส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการเนาะนิติบุคคลแต่ละชุดลูกบ้านแต่ละคนในโครงการเนี่ยไม่เหมือนกันถ้าโครงการไหนที่จะดูแลเนี่ยทำได้มีคนทำที่จอดรถมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นที่จะไปรบกวนลูกบ้านคนอื่นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่องทางที่สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเราสำรวจดูแล้วว่านิติบุคคลไม่ยอมที่จอดรถก็ไม่ได้เหลือเฟือขนาดนั้นลูกบ้านเข้าอยู่ในโครงการเยอะแล้วการปล่อยเช่าที่จอดรถเนี่ยอาจจะไปรบกวนลูกบ้านคนอื่นเราก็ไม่ควรทำมันขึ้นอยู่กับแต่ละเคสไปเนอะซึ่งในกรณีที่เนี่ยอาจจะเป็นคอนโดใหม่ที่มันก็ยังว่างๆเราก็อาจจะปล่อยไปในระยะสั้นอันนี้ได้เนาะก็เลยไม่เป็นประเด็นแล้วพอเรารู้ว่าสำหรับที่อื่นนะมันเป็นประเด็นและเป็นประเด็นใหญ่ด้วยเพราะว่ามีคนเดือดร้อนเราก็เลยแบบใช่ต้องเช็คก่อนเนาะข้อสำคัญคืออย่าทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนแล้วก็อย่าผิดกฎนิติเนาะอันนี้ต้องเช็คได้แต่เคสเป็นเคสไปทีนี้พี่พอมาพูดถึงเรื่องเพื่อนบ้านแล้วลูกบ้านเหมือนกับพี่เคยเจอความจุกจิกกระจุกกระจิกเล็กน้อยของลูกบ้านของพี่บ้างไหมแล้วเพื่อจัดการอย่างไรมีค่ะอันนี้เล่าไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะว่าความจุกจิกของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันตัวเราเองในฐานะเจ้าของห้องเราก็ต้องบริหารผู้เช่าด้วย
ตอนนั้นเนี่ยมีผู้เช่าห้อง A มิสเตอร์ A เป็นคนที่ไม่จุกจิกไม่จู้จี้อะไรเลยไม่เคยบ่นเรื่องอะไรเลยแต่จะมีเรื่องหนึ่งที่ติดใจเขาอยู่ตลอดเวลาก็คือเขารู้สึกว่าตู้เย็นเสียงดังมีปัญหากับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นนี้ของพี่ มีแบบตู้เย็นเสียงดังแล้วก็แบบโอเคมันเป็นอะไรไม่น่ามันเพิ่งซื้อมาเองนะเหรอโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงจะส่งช่างเข้าไปตอนนั้นมีห้องอีกห้องหนึ่งข้างๆกันเป็นห้องของเราเหมือนกันเป็นห้องว่างเราก็เลยสลับตู้เย็นกันจ้าโดยที่ในใจเราก็คิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะเทสตู้เย็นอันนี้ที่เขาบอกว่ามีปัญหาก็เสียบปลั๊กรอมันก็ไม่ดังไม่ได้อะไรนะจนวันหนึ่งเรามีผู้เช่าคนใหม่ที่จะมาเช่าห้องนี้ซึ่งเป็นคนที่คอนเซิร์นเรื่องความสะอาดมากในวันที่เขามาดูห้องเขาก็จะทักเราว่าแบบเดี๋ยววันที่เขาเข้าอยู่จะมีแม่บ้านเข้ามาทำให้ใช่ไหม1 2 3 4ซึ่งเราก็เข้ามาทำในวันที่เขาเข้ามาอยู่แล้วเขาก็จะจุ๊บจิ๊บนั่นนี่ว่าแบบตรงนี้ยังเป็นรอยอยู่นะตรงนี้ยังเป็นตรงนั้นยังเป็นรอยอยู่นะตรงนี้เช็ดไม่ออกแล้วหรอคือไอ้บานตู้อะค่ะบานตู้ในครัวมันเป็นรอยเหมือนรอยนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอันนี้จะเช็ดอยู่จะเช็ดให้ฉันอีกใช่ไหมมีการเช็คใช่เขาจะเช็ดให้ฉันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นแหละเราก็แก้ปัญหาด้วยการเอาแม่บ้านไปอยู่กับเขาหลังจากนั้นอีก1 รอบ1 วันให้เขาชี้เลยว่าจุดไหนอะไรยังไงซึ่งจริงๆเขาดีนะคะพอเช็ดแล้วมันไม่ออกอ่ะเขาจะแบบงั้นโน้ตลงไปในสัญญาด้วยเลยละกันนะว่าตรงนี้มันเป็นรอยอยู่แล้วก็เพื่อปกป้องทั้งเราทั้งเขาในอนาคตนั่นแหละไม่มีปัญหาจุกจิกเรื่องของเสียของเลอะกันในอนาคตค่ะแล้วตู้เย็นในห้องเขาใช่ทีเนี้ยขนาดความสะอาดยังเยอะขนาดนี้ตู้เย็นที่เรายกย้ายมาจากห้องนั้นเสียงดังจากห้องอื่นล่ะเขาไม่มีปัญหากับเรื่องนี้เลยเขาอยู่กับตู้เย็นอันเนี้ยได้โดยที่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้นะว่ามันดังหรือไม่ดังยังไงใช่พอยของเรื่องนี้ก็คือเขาจะมีความจุ๊บจิ๊บกันคนละอย่างตราบใดที่เราบริหารได้อย่าเอามาเป็นอารมณ์เลยค่ะสุดท้ายแล้วยังไงเขาก็คือผู้เช่าที่น่ารักของเรานั่นแหละใช่เนอะพี่เนอะพอดีเขาแบบเราเข้าใจในมุมมองถ้าเป็นเราเราก็อยากจะเช่าห้องที่แบบแค่อันนี้มันมีความบกพร่องอยู่และเราเห็นแล้วเจ้าของห้องแก้ไม่ได้แต่มันไม่ได้โน้ตในสัญญาอย่างเงี้ยเราก็อยากจะโน้ตลงไปเพราะเราไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดการหลงลืมอะไรไหมเนอะจริงๆแล้วเป็นว่าการคุยกันรู้ไม่เหมือนกันในวิธีที่จะทำเป็นว่าโอเคเพราะยังไงก็ต้องอยู่กันไปเนอะอยู่กันไปแล้วก็แบบเขาก็เป็นผู้เช่าของเราแล้วก็เป็นเจ้าของอะไรก็คือแต่ละคนไม่ได้มีความแบบได้อยากจะเปลี่ยนอะไรกันน่ะประมาณนั้นแล้วก็อีกเรื่องนึงสืบยังไงให้ไม่เหมือนสืบปกติบินค่าไฟอะค่ะเขาก็จะมีส่งช้าไม่ส่งบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเราอยากจะติดตามจริงๆอะค่ะพี่จะใช้วิธีมันจะมีแอปของการไฟฟ้าเนอะเราก็จะใช้รหัสเครื่องวัดไฟฟ้าค่ะใส่เข้าไปในลิสต์ของเราเลยมันก็จะแจ้งเลยทุกเดือนว่ามีค้างชำระอยู่เท่านั้นเท่านี้พอเราเห็นยอดค้างชำระเกินเดือน2 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ทักผู้เช่าไปได้ว่าอย่าลืมจ่ายค่าไฟนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นมองว่าเราทำได้นะเพราะว่ามิเตอร์ห้องคือโดยเทคนิคแล้วมันคือของเราเนอะพี่เนาะเราก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาถ้าเกิดว่าเราแบบคือผู้เช่าเราเขาไม่ตั้งแต่จะไม่จ่ายหรอกแต่มันหลงลืมมันแบบเกินวันไปแล้วก็ทักไปช่วยกันทวงถามอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าก็ดีวินทั้ง2 ฝ่ายก็ทักไปแบบซอฟต์ๆเนาะก็แบบอย่าลืมจ่ายค่าไฟนะคะเห็นไม่ได้ส่งบินค่าไฟมาอะไรเงี้ยใช่ทุกคนก็จะมีประมาณนี้สำหรับประสบการณ์ที่พี่เคยพบเจอมาแล้วก็มาเล่าให้เราฟังในวันนี้น้องโอมีหลายอันที่แบบว่าตื่นเต้นเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่ครับสุดท้ายนี้เนี่ยเป็นอยากให้พี่ช่วยฝากนิดนึงสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มลงทุนอสังหาเริ่มที่จะอยากจะปล่อยเช่าคอนโดเป็นคอนโดเงี้ยมีข้อควรระวังหรือมีข้อแนะนำอย่างไรบ้างครับการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทุนจะขายหรือจะซื้อเตรียมพร้อมตัวเองเรื่องการเงินการวางแผนเตรียมพร้อมตัวเองเรื่องการหาความรู้ให้รอบและกว้างมากที่สุดเงินลงทุนเป็นของเราสเตทเมนต์เป็นของเราเงินที่เราเผื่อไว้ฉุกเฉินในวันที่มันไม่เป็นอย่างที่คิดเราต้องพร้อมค่ะการเตรียมตัวความพร้อมของเราเป็นสิ่งสำคัญนะพี่อันเนี้ยคือเทปเนี้ยที่เราคุยกันมามันเหมือนกับเป็นประสบการณ์ที่แบบจะไม่ดีก็ไม่ใช่จะดีเลยก็ไม่ใช่พี่ว่ามีสักประสบการณ์หนึ่งไหมสำหรับการแบบเฮ้ยผู้เช่าคนนี้น่ารักจังเลยเพื่อมาขอเวทให้ในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ดูตึงเครียดเกินไปสักอันหนึ่งมันมีสีชมพูในท้ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยโอเคคือจริงๆแล้วค่ะผ
ผู้เช่าที่เราเจอมาส่วนใหญ่จะเป็นผู้เช่าที่น่ารักทั้งนั้นเลยคือถ้าเกิดเอเจนต์เขาเปิดโอกาสให้เราได้ไลน์ของผู้เช่าอะค่ะเราก็จะมีคุยกันถ่ายถามกันเรื่อยๆอย่างเองเวลาที่เราเห็นแล้วว่าส่วนกลางมีโครงการหรือว่ามีกิจกรรมอะไรให้ลูกบ้านเราก็จะทักเข้าไปหาแต่ละคนในตึกนั้นเลยว่าตอนนี้ที่โคคิทเช่นมีกิจกรรมนี้นะคะถ้าว่างก็ลงไปร่วมนะเสาร์อาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ยหรือช่วงนั้นในกลุ่มลูกบ้านมีเรื่องของขโมยขโจรเราก็จะทักไปเตือนลูกบ้านว่าช่วงนี้เห็นในโครงการมีผู้ร้ายหรือคนแปลกหน้าเข้ามายังไงผู้เช่าระวังด้วยนะคะเราจะสนิทกันไปเรื่อยๆเองน้องเบนจนวันหนึ่งที่พอเกิดโควิดเนี่ยมีน้องคนหนึ่งที่เขาต้องกลับบ้านไปเขาก็บอกว่าเราก็ดีใจนะที่เขาบอกว่าแบบเสียดายจังเลยไม่รู้ว่ากลับมาแล้วเขาตั้งใจว่าเขาจะกลับมาเช่าตึกนี้อีกอ่ะเขาไม่รู้ว่าห้องเราจะว่างไหมเพราะเขาอยากกลับมาอยู่กับเราเขากลับบ้านไป2 เดือนกลับมาอีกทีนึงก็ทักเรามาจริงๆพี่ว่างไหมพี่ปล่อยไปแล้วหนูอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบโอ้ไม่เป็นไรงั้นหนูว่ารีบเพราะหนูต้องมีที่อยู่แล้วหนูจะทำสัญญานี้ไปก่อน1 ปีแต่ถ้าห้องพี่ว่างเมื่อไหร่พี่บอกนะหนูจะขายสัญญานั้นแล้วมาอยู่ห้องใช่เขาก็แบบโอ้ดีจังอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยทุกคนการเป็นว่าการที่เราแบบสนิทกับผู้เช่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าการต่อสัญญาสำหรับคนที่เป็นโอนเนอร์ก็สำคัญนะห้องจะได้แบบไม่เว้นช่วงไม่ขาดช่วงอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าการที่เพื่อทักไปบอกเขาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยสร้างแบบมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของผู้เช่ากับเจ้าของห้องอะเหมือนกับเป็นเพื่อนกันประมาณนั้นมากกว่าเนาะอะไรที่เราต้องทำตามสัญญาระหว่างกันมันดีอยู่แล้วของที่อยู่ในห้องมันก็ต้องดีเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียยังไงเราก็ต้องซ่อมให้ผู้เช่าที่ดีเขาก็จะดูแลรักษาของเราไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่นในตึกแต่เสน่ห์ของการอยู่ร่วมกันการได้มาเจอกันอ่ะมันคือเนี่ยสิ่งที่เราบอกกันทักกันคอยเป็นห่วงกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ดีเลยพี่ทุกคนครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของพี่ทั้งหมดที่ได้มาในวันนี้เนาะประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้าเกิดใครอยากให้พี่เนี่ยมาเล่าในเรื่องของการลงทุนทรัพย์สินทรัพย์ประมูลก็ลองคอมเมนต์มาถ้าเกิดพี่ก็หาเวลาว่างได้เนี่ยก็จะได้มาทำคลิปกันเนาะแล้วก็เจาะเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการประมูลทรัพย์มารีโนเวทขายเลยและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปสัมภาษณ์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Condo News Channel ของเราด้วยวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยครับสำหรับประสบการณ์ทั้งหมดก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีคลิปอื่นที่อยากให้พี่มาเล่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะติดต่อไปใครอยากฟังเรื่องอะไรหรือว่าอยากจะไถ่ถามอะไรก็คอมเมนต์ได้ทักแชทใน Facebook ของ Condo News ได้ก็ News Talk วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิป Talk EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ